สวัสดีครับนาคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศของการสับเปลี่ยนลอกกลางทางครับช่วงระหว่างที่ลมแรงครับก็กลับมาเป็นโหมดของระบบแม่เหล็กนะครับนี่ครับโดยการใช้เป็นระบบจิบไฟฟ้านะครับนี่ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นระบบแม่เหล็กนะครับเปลี่ยนกลางข้างทางเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการร้อยสายนะครับนี่ครับก็ร้อยไปเรื่อยๆนะครับร้อยไปทุกไกด์เลยนะครับนี่ครับเปลี่ยนข้างทางเลยนะครับได้บรรยากาศนะครับอันนี้เรา ว้าว ต่อกิฟเข้ากับเหยื่อครับในการเก็บงานนะครับระหว่างทางนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะ